อกับชีวิตที่ไม่เหมือนใครต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกันกับความฝันที่มีด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเราให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญอย่าไปท้อกับความไว้หวังเพื่อความฝันที่ฉันต้องการมุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจอย่าไปท้อใจจงก้าวไปเพื่อชีวิตที่เลือกได้เพื่อชีวิตที่เลือกได้สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกุ๊กไก่และรายการชีวิตเลือกได้ค่ะวันนี้กุ๊กไก่อยู่ที่ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติค่ะกุ๊กไก่ทราบมาว่าศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูแห่งนี้นะคะได้มีหนึ่งหน่วยงานค่ะนั่นก็คืองานเดย์แคร์นั่นเองค่ะแต่ว่ากิจกรรมต่างๆของงานเดย์แคร์จะมีอะไรบ้างนั้นนะคะวันนี้ค่ะกุ๊กไก่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันค่ะและวันนี้กุ๊กไก่ก็ได้นัดแขกรับเชิญเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตามกุ๊กไก่มาเลยค่ะสวัสดีค่ะมาพบพี่แหม่มค่ะพี่แหม่มรออยู่ด้านในค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะลมหายใจยังดีมีพลังชีวิตยังคงอยู่สู้ให้เป็นคิดสิ่งใดทำต้องได้ดังใจคิดสู้ชีวิตไม่อ่อนแอแม้อยากเห็นสู้ด้วยใจไม่ท้อแท้สู้ให้เป็นให้โลกเห็นเราต้องสู้จริงอยู่ดีคนพิการไม่ใช่น้อยสำหรับตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของกุ๊กไก่ค่ะคุณสุภาพรกิติล่านักกิจกรรมบำบัดหัวหน้างานเดย์แคร์ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกว่าพี่แหม่มละกันนะคะเพราะว่าวันนี้พี่แหม่มเนี่ยจะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับงานเดย์แคร์ค่ะต้องย้อนกลับไปถามถึงจุดเริ่มต้นของงานเดย์แคร์ก่อนค่ะว่ามีจุดเริ่มต้นหรือว่าความเป็นมาอย่างไรคะค่ะจริงๆแล้วงานเดย์แคร์ของเรานะคะเป็นหน่วยงานใหม่ของศูนย์สิรินธรเพิ่งจะก่อตั้งมาได้ครบ1 ปีเมื่อวันที่2 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะจุดเริ่มต้นของงานนี้ก็คืออย่างที่ทราบก็คือผู้รับบริการส่วนมากของศูนย์สิรินธรเนี่ยจะเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองการบาดเจ็บเกี่ยวกับไขสันหลังเป็นผู้ป่วยโรคเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้จะต้องได้รับการรักษาฟื้นฟูที่ยาวนานบางคน6 เดือนบางคนปีนึงเนี่ยค่ะซึ่งผู้ป่วยบางรายเนี่ยหลังจากที่ได้รับการฟื้นฟูแล้วก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่าส่วนมากอาจจะยังคงมีความพิการหลงเหลืออยู่ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือในเมื่อผู้ป่วยเดิมเนี่ยยังต้องได้รับการฟื้นฟูอยู่แล้วเราก็มีผู้ป่วยใหม่เข้ามาเรื่อยๆในขณะที่จำนวนเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีอยู่จำกัดก็ทำให้การรักษาเนี่ยไม่ค่อยมีทำได้ไม่เต็มที่อะค่ะเราก็เคยจัดการด้วยการจำกัดระยะเวลาในการเข้ารับการฟื้นฟู3 เดือนบ้าง6 เดือนบ้างแล้วก็ให้คนไข้กลับไปที่บ้านโดยให้โปรแกรมฟื้นฟูกลับไปซึ่งเราก็มาพบภายหลังว่าหลังจากเขากลับไปที่บ้านแล้วคนไข้ไม่ได้ทำตามโปรแกรมที่เราแนะนำซึ่งก็ทำให้อาการของเขาเนี่ยแย่ลงจนในที่สุดก็ต้องวนกลับเข้ามารับการรักษาใหม่หรือบางรายเนี่ยออกไปแล้วก็ไปหาสถานบริการอื่นๆทำต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆงานเดย์แคร์ก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างการรับการรักษาในโรงพยาบาลกับที่บ้านนะคะก็จะเน้นกิจกรรมด้านสังคมส่งเสริมทักษะทางสังคมเนื่องจากคนไข้ส่วนมากเนี่ยก็จะบางคนนอนอยู่บนเตียง 6-7 ปี
ค่ะเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยก็จะหายไปแล้วก็ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ได้เริ่มต้นกลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมที่นี่เขามาเขาก็จะมีเพื่อนมีผู้ดูแลที่เป็นเหมือนกันนะคะเขาก็จะมาคุยกันเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันซึ่งเราก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาโรงพยาบาลอีกต่อไปเรียกว่าเป็นการดูแลทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็รวมถึงจิตใจด้วยใช่ไหมคะในส่วนของงานเดย์แคร์ค่อนข้างจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากๆและสำหรับผู้ที่ดูแลล่ะคะจะต้องเป็นบุคลากรที่มีความสามารถหรือว่ามีความชำนาญเฉพาะทางหรือเปล่าคะค่ะบุคลากรของหน่วยงานเราจะเป็นทีมสหวิชาชีพตอนนี้เราก็มีนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยเหลือคนไข้ซึ่งเราก็ดึงบุคลากรมาจากงานกิจกรรมบำบัดงานกายภาพบำบัดแล้วก็มาทำงานร่วมกันในคนไข้1 คนก็จะมีทีมทั้งหมดทำด้วยกันค่ะและสำหรับกลุ่มผู้คนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะมารับบริการในส่วนของงานเดย์แคร์จะต้องเป็นกลุ่มด้านใดบ้างคะเป็นผู้ป่วยหรือว่าเป็นใครบ้างคะตอนนี้กลุ่มใหญ่ๆเรามีอยู่2 กลุ่มกลุ่มแรกก็เป็นผู้พิการที่ได้รับการฟื้นฟูทางด้านกิจกรรมบำบัดกายภาพบำบัดมาแล้วแต่ไม่มีการพัฒนาคือเป็นมานานๆแล้วไปรับการรักษาฟื้นฟูก็ไม่มีทักษะทางด้านร่างกายเพิ่มขึ้นกลุ่มที่2จะเป็นผู้สูงอายุที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายค่ะแล้วในส่วนกิจกรรมล่ะคะงานเดย์แคร์ต้องถามก่อนนิดนึงว่าจริงๆแล้วคำว่าเดย์แคร์เนี่ยมันมีความหมายว่ามีนัยยะอย่างไรบ้างคะค่ะเดย์แคร์ก็คือให้การดูแลบริการผู้ป่วยตลอดทั้งวันเหมือนเนอร์เซอรี่เลยอะค่ะมาเช้าไปเย็นกลับเราเริ่มให้บริการตั้งแต่8:30 น.ตอนเช้าถึง4:30 น.ตอนเย็นค่ะผู้รับบริการที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เขาก็จะมาเองโดยไม่ต้องมีผู้ดูแลบางคนขับรถมาเองก็มีนะคะบางคนเวลาเข้าห้องน้ำเวลาทานข้าวต้องอาศัยผู้ดูแลเขาก็จะมีผู้ดูแลมาจากที่บ้านเรียกได้ว่าผู้ที่รับบริการอยู่กับเราตั้งแต่8:30 น.จนถึง4:30 น.กันเลยในส่วนกิจกรรมล่ะคะตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงเช้าจนถึงตอนเย็นมีกิจกรรมอะไรบ้างคะค่ะกิจกรรมของเราในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ในช่วงเช้าเนี่ยครึ่งวันเช้าในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นกิจกรรมเดียวกันจะเริ่มต้นด้วย Morning Exercise ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายง่ายๆที่คนไข้สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะบางคนที่ยกแขนไม่ได้2 ข้างหรือว่ายกแขนได้ข้างเดียวอาจจะมีผู้ดูแลมาช่วยบ้างนะคะกิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะนำโดยนักกายภาพบำบัดซึ่งเขาจะไปค้นหาท่าทางการออกกำลังกายที่ออกกำลังกายได้ทุกส่วนแล้วก็ไม่หนักเกินไปสำหรับคนไข้ประเภทนี้ค่ะแล้วก็จะต่อด้วยการให้การฟื้นฟูทางด้านกิจกรรมบำบัดทางกายภาพบำบัดซึ่งอันนี้คนไข้แต่ละคนเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูที่แตกต่างกันไปซึ่งแล้วแต่อาการของแต่ละคนนะคะแล้วก็จะได้รับการประเมินโดยนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดตามแต่ละวิชาชีพค่ะนี่คือกิจกรรมในช่วงเช้าใช่ค่ะแต่ส่วนมากกิจกรรมในช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆเพราะเราจะเน้นให้เขาสามารถนำไปปรับแล้วก็ทำได้เองที่บ้านด้วยค่ะกิจกรรมในช่วงบ่ายล่ะคะเป็นยังไงบ้างกิจกรรมในช่วงบ่ายเนี่ยแต่ละวันแต่ละบ่ายเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะก็จะมีพวกสปอร์ตก็ให้คนไข้ได้เล่นกีฬาอาจจะมีเตะบอลโยนบอลโยนห่วงบาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคนที่มีมือเดียวก็อาจจะโยนมือเดียวมี2 มือแต่แรงไม่เยอะก็ช่วยกัน2 มือแล้วก็โยนนะคะก็มีกิจกรรมทำอาหารซึ่งกิจกรรมทำอาหารเนี้ยคนไข้เขาจะเป็นคนคิดเมนูกันขึ้นมาเองในแต่ละอาทิตย์เครื่องปรุงอะไรที่ง่ายๆบางคนเขาก็จะแบ่งกันนำมาเองจากบ้านเขาจะมีคุยกันก่อนว่าอาทิตย์นี้เขาจะทำอะไรก็จะโหวตกันนะคะว่าจะทำอะไรแล้วก็แบ่งกันเอาอุปกรณ์มาแล้วก็มาทำด้วยกันแล้วก็ทานด้วยกันในช่วงบ่ายค่ะแล้วก็อาจจะมีศิลปะซึ่งกิจกรรมศิลปะเนี่ยเราจะมีเหมือนบูธขึ้นมาเหมือนเป็นตู้โชว์คือหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปวางขายให้กับคนที่มาดูงานส่วนกิจกรรมที่ท็อปฮิตเลย
ของที่นี่ก็คือคาราโอเกะ ค่ะ ค่ะ เพราะทุกเพศทุกวัยจะสนใจกิจกรรมนี้ ชอบอยู่แล้วเรื่องการร้องเพลง ใช่ค่ะเขาจะมีคนไข้ของเราคนหนึ่งที่เวลาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาจะคิดคำไม่ค่อยออก ค่ะ ถามไปอย่างหนึ่งเขาอาจจะตอบมาอีกอย่างหนึ่งแต่พอให้จับไมค์ร้องคาราโอเกะแล้ว ไม่วางไมค์เลย ไม่วางทำได้ทุกอย่างจำได้ทุกอย่าง ค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน สำหรับกิจกรรมประจำวันแบบนี้แล้วนอกจากกิจกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆอีกบ้างหรือเปล่าคะ ค่ะ กิจกรรมพิเศษของเราที่มีอยู่ตอนนี้ อันแรกก็จะเป็นกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น เข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่สงกรานต์เนี้ยค่ะ คนไข้เขาก็จะจัดกิจกรรมกันเพื่อร่วมสนุกกันแล้วก็อาจจะมีวันเกิดวันครบรอบแต่งงานก็จะมาจัดกันที่นี่ก็จะยกกันมาทั้งครอบครัวนะคะ อีกอันนึงที่เป็นโครงการที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ก็จะมีตอนนี้มี cleaning day ซึ่งคนไข้จะมาช่วยกันทำความสะอาดแผนกหน่วยงานนะคะ1 วันคือช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมาช่วยกันทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเราอยากให้คนไข้มีความรู้สึกว่าเดย์แคร์เป็นเหมือนบ้านคือมันนอกจากมาใช้บริการแล้วยังต้องมาช่วยกันทำความสะอาดด้วยให้เหมือนเป็นสถานที่ของเขาเองไม่ใช่มารับบริการแล้วก็กลับไปนะคะโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ได้ผลดีมากๆก็คือโครงการMy Buddy เป็นคู่หูเราใช้ชื่อว่าคู่หูผู้น่ารักนะคะเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยจะต้องการดูแลบางคนต้องการการดูแลแล้วก็พึ่งพาคนที่มีลักษณะอาการแบบคล้ายๆกันเราก็เลยจัดเขาให้เป็นคู่หูเพื่อที่ว่าเวลามีปัญหาเขาก็จะได้ปรึกษากันนะคะบางทีไม่ได้มาปรึกษากันเฉพาะที่นี่ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็คุยกันต่อที่บ้านแล้วพอมาที่นี่เวลาเขามารับบริการวันเดียวกันเนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะมีคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นอัลไซเมอร์ก็จะไปคู่กับพี่ที่เป็นผู้พิการจากโรคหลอดเลือดสมองที่ไม่สามารถเดินได้คุณลุงอัลไซเมอร์จะเดินได้ที่เขาจะนั่งอยู่กับรถเข็นคุณลุงก็จะเข็นเขาไปรอบๆเวลาเขาอยากไปนู่นไปนี่ไปเข้าห้องน้ำคุณลุงก็จะเข็นไปห้องน้ำแล้วก็รออยู่หน้าห้องน้ำแล้วคุณลุงที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยค่ะเขาจะมีบางช่วงที่เขาจะเดินออกไปนอกตึกแล้วก็เดินกลับมาไม่ถูกอันนี้พี่ที่นั่งรถเข็นเขาก็จะเป็นคนช่วยตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ว่าคุณลุงจะเดินออกไปข้างนอกแล้วนะให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยจับมาหน่อยค่ะกิจกรรมนี้ก็จะดีค่ะส่งเสริมให้เขาได้มีปฏิสัมพันธ์กันช่วยเหลือกันนอกจากจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไข้แล้วเนี่ยเขายังมีความรู้สึกว่าเขามีประโยชน์ต่อคนอื่นค่ะแล้วสำหรับข้อควรระวังล่ะคะบางทีอย่างที่พี่แหม่มได้บอกมาแล้วว่าหลังจากที่เรียบร้อยแล้ว1 วันอยู่กับเราเต็มๆเลยสำหรับงานเดย์แคร์กลับไปที่บ้านแล้วผู้ดูแลรวมไปถึงญาติควรจะมีข้อระวังด้านใดบ้างนอกจากที่จะต้องรู้ว่าจะต้องศึกษาวิธีการดูแลหรือว่าสำหรับการช่วยในการออกกำลังกายต่างๆบ้างจะมีข้อควรระวังด้านอื่นอีกบ้างหรือเปล่าคะข้อควรระวังที่บ้านนอกจากการช่วยในด้านการออกกำลังแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการซัพพอร์ตทางด้านจิตใจค่ะเพราะตรงนี้จะสำคัญคนไข้จะต้องการให้กำลังใจแล้วก็การพูดคุยที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่าเขาสามารถทำได้ในเรื่องต่างๆนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมาอยู่ที่นี่เราพยายามจะให้คนไข้ทำกิจกรรมได้ด้วยตนเองอะไรที่เขาทำได้เราจะไม่เข้าไปช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเวลากลับไปบ้านญาติก็ต้องทำเหมือนกันคืออะไรที่เขาทำได้กระตุ้นให้เขาทำอันไหนที่เขาทำไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือในขั้นตอนที่จำเป็นแต่ไม่ใช่ทำให้ทุกอย่างพอทำให้ทุกอย่างแล้วเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีความสามารถเขาเป็นคนป่วยค่ะแบบนี้จุดสำคัญของงานเดย์แคร์จริงๆแล้วมันคืออะไรคะค่ะจุดสำคัญของหน่วยงานเรานะคะก็คือจะเน้นส่งเสริมทักษะทางด้านสังคมให้เขากลับไปใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสถานพยาบาลอีกต่อไปค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงสามารถพึ่งพาตนเองได้มากที่สุดด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะคนไข้บางคนนอกจากจะพึ่งพาตัวเองได้แล้วยังอาจจะกลับออกไปแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วยหรือว่ากลับไปทำอาหารรอลูกกลับมาจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเน้นส่งเสริมให้เขาไม่มองตัวเองว่าเป็นคนไข้แต่จะมองว่าเขาเป็นคนปกติที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายบางอย่างซึ่งเขาอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการฟื้นฟูทำกิจกรรมไปเรื่อยๆค่ะและตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาสำหรับในส่วนของงานเดย์แคร์ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาเหมือนกับว่าเขามาตอนแรกๆเขาจะมาจากโรงพยาบาลต่างๆจากกายภาพบำบัดจากกิจกรรมบำบัดแล้วก็หวังว่ามาที่นี่จะได้รับการฟื้นฟูแบบเข้มข้นแบบนั้นนะคะพอมาแล้วเราก็สอนว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องติดอยู่กับการฟื้นฟูที่ทำโดยผู้บำบัดเท่านั้นแล้วก็จะสอนวิธีเขาก็จะไปทำที่บ้านแล้วเขาก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นเหมือนกันบางทีเขาไม่มาที่หน่วยงานเขาก็จะโทรคุยกันเวลามีปัญหาแล้วเขาก็จะให้คำแนะนำกันได้บางคนที่นี่เราจะไม่นัดคนไข้ว่าอาทิตย์หนึ่งคุณต้องมากี่ครั้งคุณต้องมาวันไหนจะไม่นัดค่ะจะบอกว่าถ้าคุณอยู่ที่บ้านคุณทำกิจกรรมของคุณที่บ้านคุณไปเที่ยวกับลูกคุณไปดูหนังถ้าว่างเมื่อไหร่คุณก็มาที่นี่มาเอาโปรแกรมไปแล้วมาคุยกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปทำเองที่บ้านบางทีคนไข้มาเพื่อจะมาพบปะเพื่อนฝูงเหมือนเป็นกลุ่มเพื่อจะมาคุยกันสร้างปฏิสัมพันธ์แล้วก็กลับบ้านไม่ได้มาว่านักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดต้องทำอันนี้ให้ฉันนะต้องมายกขาฉันนะต้องมาพาฉันเดินนะบางคนเขามาเพื่อสังคมจริงๆนะคะเหมือนงานเดย์แคร์เป็นการสร้างสังคมเล็กๆให้กับผู้ที่มาใช้บริการได้มีเพื่อนได้มีสังคมหลังจากที่อาจจะห่างหายกันไปอาจจะเพราะว่าเรื่องของอาการป่วยต่างๆก็แล้วแต่ใช่ไหมคะนี่จะมีคุณลุงอยู่คนหนึ่งบ้านอยู่หาดใหญ่เขาจะกลับไปอยู่บ้านที่หาดใหญ่คนเดียวเดือนนึงแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดย์แคร์มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพก็มาที่นี่อาทิตย์ละ 2-3 วันแล้วจากนั้นก็กลับไปอยู่ที่บ้านอีกเดือนหนึ่งค่ะเวลาคนไข้มีจัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาจัดกันที่นี่แล้วก็เลี้ยงกันที่นี่โทรชวนเพื่อนๆกันมาก็จะเป็นเหมือนสังคมที่น่ารักหนึ่งสังคมเลยนะคะก็เป็นหนึ่งสังคมแล้วก็รวมไปถึงทำให้ผู้ที่มารับบริการผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปด้วยจริงๆแล้วเราช่วยเหลือในด้านครอบครัวได้เยอะเหมือนกันเวลาคนไข้เครียดหรือมีปัญหาเนี่ยทั้งครอบครัวก็จะเครียดไปด้วยใช่ไหมคะพอมาที่นี่แล้วคนไข้มีจิตใจที่ดีขึ้นมีความสนุกสนานร่าเริงกลับไปพูดคุยร่าเริงกับคนทางบ้านก็จะทำให้สังคมที่บ้านที่ทำงานของเขาดีขึ้นด้วยค่ะแล้วพบปัญหาด้านใดบ้างหรือเปล่าคะในส่วนของงานเดย์แคร์ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบก็คือเราพยายามจะสอนญาติเพื่อให้ไปดูแลผู้ป่วยได้เองที่บ้านหรือว่าสอนผู้ป่วยให้ไปดูแลตัวเองที่บ้านทีนี้ในรายที่ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มาเองเขาก็จะสามารถกลับไปต่อกิจกรรมที่เขาทำที่นี่ได้เองที่บ้านในกรณีที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่เราสอนญาติไปญาติก็จะไปช่วยทำต่อที่บ้านแต่ปัญหาที่เราพบก็คือในสภาพเศรษฐกิจสังคมปัจจุบันนะคะญาติไม่สามารถจะมาดูแลผู้ป่วยได้ด้วยตนเองญาติต้องออกไปทำงานเพื่อจะหาเงินมาช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ารักษาพยาบาลก็เลยต้องจ้างผู้ดูแลมาดูตามมาดูที่นี่เราก็สอนผู้ดูแลไปแต่ว่าผู้ดูแลเนี่ยจะมีอัตราการเปลี่ยนผู้ดูแลบ่อยมากบางคน 2-3 เดือนเปลี่ยนทีอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้การให้การรักษาเนี่ยไม่ต่อเนื่องมันต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดใช่เราต้องสอนเขาใหม่ตลอดโดยที่ญาติก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆต้องทำยังไงปัญหาอย่างอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องของที่คนไข้มาอยู่กับเราทั้งวันบางคนเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจเรื่องชัก
อันนี้ข้อมูลที่ญาติให้กับเราเนี่ยสำคัญ ค่ะ ต้องบอกประวัติการเจ็บป่วยของคนไข้ให้เราทั้งหมดนะคะเพื่อเราจะได้ระมัดระวังเป็นพิเศษ บางคนมาตอนกลางคืนไม่ได้นอนแล้วญาติก็พามาอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมามีชักมีช็อกที่เราก็เป็นปัญหาเหมือนกันค่ะ แบบนี้เรียกว่าเป็นข้อจำกัดสำหรับการที่จะมารับบริการสำหรับงานเดย์แคร์หรือเปล่าคะในเรื่องของสุขภาพใช่ค่ะก่อนที่จะมาคืนก่อนวันที่จะมาคนไข้ควรจะได้รับการพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มที่ตอนเช้าก่อนมาก็ควรจะได้ทานอาหารเช้ามาบางคนรีบออกจากบ้านมาแล้วก็ไม่ได้ทานอาหารนี่ค่ะมาฝึกได้นิดๆหน่อยๆก็อาจจะเป็นลมความดันขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะและในส่วนของการขอรับบริการล่ะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างคืออย่างที่พี่แหม่มได้บอกเอาไว้ว่าบางรายอาจจะมาจากไม่ว่าจะเป็นทั้งงานกิจกรรมบำบัดหรือมาจากกายภาพบำบัดบ้างแล้วถ้าเกิดมาจากในส่วนของงานอื่นๆจะสามารถเข้ามาในส่วนของงานเดย์แคร์ได้หรือเปล่าคะค่ะจริงๆคนไข้สามารถเข้ามารับบริการในช่องทางปกติของทางศูนย์นะคะคือเข้ามาตรวจเป็นคนไข้นอกแล้วก็ได้รับการประเมินจากคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็จะส่งมาที่งานนี้อีกทีพอมาถึงงานเราแล้วก็จะมีคุณหมอขึ้นมาดูแลแล้วก็ตรวจประเมินร่างกายแล้วก็สั่งการรักษาอาทิตย์ละ1 ครั้งเป็นอย่างน้อยค่ะให้งั้นท้ายนี้นะคะต้องให้พี่แหม่มฝากถึงคำแนะนำดีๆแล้วก็รวมถึงกำลังใจนะคะให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการชีวิตเลือกได้ของเราค่ะก็ฝากครอบครัวนะคะที่มีผู้พิการหรือผู้ป่วยอยู่ที่บ้านนะคะให้ช่วยดูแลแล้วก็ใส่ใจผู้พิการผู้ป่วยมากๆนะคะพาเขาออกไปสู่สังคมพาเขาทำกิจกรรมทุกอย่างที่ครอบครัวทำนะคะอย่าคิดว่าต้องพาไปโรงพยาบาลให้ผู้บำบัดเป็นคนทำนะคะเพราะจริงๆแล้วผู้พิการเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือกำลังใจนะคะแล้วกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจที่มาจากคนในครอบครัวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้บำบัดไม่ได้รู้พื้นฐานไม่ได้รู้เบื้องหลังอะไรของผู้รับบริการแต่ละคนมากมายนะคะเวลาเราให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำหรือว่าช่วยปลอบประโลมเนี่ยเราจะทำได้ไม่ดีเหมือนญาตินะคะก็ฝากให้ช่วยกันดูแลแล้วถ้ามีคำถามหรือว่าติดขัดตรงไหนก็ค่อยไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะศูนย์สิรินธรก็เป็นอีกที่หนึ่งที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาค่ะ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดนะคะอย่างที่พี่แหม่มได้บอกไว้ค่ะต้องเริ่มต้นจากครอบครัวก่อนนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ป่วยหรือว่าสมาชิกในครอบครัวต่างๆนะคะคุณค่ะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถให้กำลังใจแล้วก็เป็นผู้ดูแลได้ดีมากๆอีก1 คนด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้นะคะกุ๊กไก่ต้องขอบคุณพี่แหม่มค่ะคุณสุภาพรกิติล่านะคะนักกิจกรรมบำบัดค่ะหัวหน้างานเดย์แคร์ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ของรายการชีวิตเลือกได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการชีวิตเลือกได้และดิฉันกุ๊กไก่พรนพรัตน์หาจิตติต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะได้มาพบเรื่องราวมากมายสิ่งที่เราต้องเจอกับชีวิตที่ไม่เหมือนใครต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกันกับความฝันที่มีด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเราให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญอย่าไปท้อกับความไว้หวังเพื่อความฝันที่ฉันต้องการมุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจอย่าไป